สวัสดีค่ะ Easy Food by ชยาค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กช็อกโกแลตลาวาค่ะเค้กช็อกโกแลตง่ายๆทำกินเองได้นะคะอร่อยแน่นอนค่ะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะมีไข่ไก่เบอร์2 ฟองค่ะเกลือน้ำตาลทรายผงโกโก้แป้งเค้กเนยสดเย็นและดาร์กช็อกโกแลตค่ะใช้ดาร์กช็อกโกแลต 57% นะคะมาเริ่มทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเราจะตุ๋นช็อกโกแลตกับเนยให้เข้ากันก่อนนะคะด้วยการต้มน้ำร้อนให้เดือดค่ะแล้วนำไปเทใส่ในถ้วยนะคะจากนั้นนำชามที่ใหญ่กว่าค่ะวางบนถ้วยน้ำร้อนค่ะเทช็อกโกแลตลงในถ้วยค่ะตามด้วยเนยสดนะคะแช่ส่วนผสมลงในชามนะคะให้เขาเริ่มละลายจากนั้นก็ใช้ไม้พายค่ะค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะแบบนี้ค่ะคนส่วนผสมของเนยและช็อกโกแลตให้ละลายเข้ากันดีแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะพอช็อกโกแลตเริ่มเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาทำส่วนของไข่ค่ะตอกไข่เบอร์2 ฟองนะคะใส่ภาชนะใส่น้ำตาลและเกลือลงไปค่ะจากนั้นค่ะใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนน้ำตาลและเกลือละลายเข้ากันดีกับไข่นะคะจากนั้นค่ะเราจะใส่ส่วนของช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้นะคะค่ะเทส่วนของช็อกโกแลตที่เย็นแล้วลงไปในไข่ค่ะจากนั้นค่ะก็ใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมก็จะมีความข้นหนืดขึ้นนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กและผงโกโก้นะคะลงในที่ร่อนค่ะจากนั้นก็ร่อนผงแห้งนะคะลงในส่วนผสมค่ะร่อนเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือค่ะคนด้วยความเร็วนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถ้วยค่ะนำไปใส่ถ้วยหรือภาชนะที่สามารถเข้าอบได้นะคะสูตรนี้ได้2 ถ้วยค่ะจากนั้นเราก็จะนำเข้าอบค่ะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ180 องศานะคะใช้ไฟบนล่างค่ะใช้เวลา10 นาทีค่ะถ้าใครชอบแบบลาวาเยอะๆนะคะ10 นาทีกำลังดีค่ะแต่ถ้าชอบข้นหน่อยก็ประมาณ 12-14 นาทีนะคะวันนี้เราใช้เวลาอบ14 นาทีนะคะพอเค้กสุกออกมาเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมกันนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็หอมช็อกโกแลตมากเลยค่ะตักลงไปก็จะเป็นช็อกโกแลตลาวาแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะน่าทานมากเลยนะคะหรือจะมาชิมพร้อมกันค่ะรสชาติไม่หวานมากนะคะแล้วก็ความขมในกำลังพอดีเลยค่ะถ้าใครชอบแบบช็อกโกแลตขมหรือเข้มข้นก็ลองปรับเป็นช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะหรือถ้าชอบหวานหน่อยก็เพิ่มปริมาณน้ำตาลทรายได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ